เศษตรงที่มีนักศึกษาจากสาขาเทคโนโลยีการจัดการสุขภาพคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครค่ะค่ะความพิเศษของในรายการวันนี้นะคะเราจะมาเสนอน้ำสมุนไพรที่เหมาะสำหรับท่าเจ้าเรือนต่างๆนะคะต่อไปนี้เชิญพบกับนักศึกษาสาขาวิชาเทคโนโลยีการจัดการสุขภาพได้เลยค่ะหญิงคะธาตุเจ้าเรือนมีอะไรบ้างคะค่ะสำหรับธาตุเจ้าเรือนนะคะมีทั้งหมด4ธาตุค่ะได้แก่ธาตุดินน้ำลมและไฟค่ะสำหรับธาตุดินคือคนที่เกิดในเดือนตุลาคมพฤศจิกายนธันวาคมค่ะคนธาตุดินส่วนใหญ่จะมีรูปร่างสูงใหญ่ผมดกดำกระดูกแข็งแรงมีเสียงค่อนข้างหนักแน่นค่ะสำหรับอาหารสำหรับคนธาตุดินได้แก่อาหารรสฝาดหวานมันเค็มค่ะค่ะสำหรับธาตุน้ำนะคะคือคนที่เกิดในเดือนกรกฎาคมสิงหาคมและกันยายนค่ะลักษณะทั่วไปของคนธาตุน้ำคือรูปร่างสมส่วนผิวพรรณสดใสในตาหวานอาหารที่เหมาะสำหรับคนธาตุน้ำคืออาหารรสเปรี้ยวและรสขมค่ะค่ะสำหรับธาตุลมนะคะคือคนที่เกิดในเดือนเมษายนพฤษภาคมและมิถุนายนนะคะคนธาตุลมส่วนใหญ่จะมีรูปร่างค่อนข้างตัวเล็กหนาวง่ายกระดูกมักสั่นคลอนเป็นคนช่างพูดช่างจาอาหารที่เหมาะสำหรับคนธาตุลมก็คืออาหารรสเผ็ดร้อนค่ะและสำหรับธาตุสุดท้ายนะคะก็คือธาตุไฟค่ะคือคนที่เกิดในเดือนมกราคมกุมภาพันธ์และมีนาคมค่ะคนที่เกิดในธาตุไฟส่วนใหญ่จะทนร้อนทนหนาวได้ดีเป็นคนที่ตัวเล็กทานอะไรก็ไม่อ้วนอาหารที่เหมาะสำหรับคนธาตุไฟได้แก่อาหารรสขมรสเย็นและรสจืดค่ะน้ำสมุนไพรสำหรับธาตุดินนะครับได้แก่น้ำฝรั่งและก็น้ำเต้าหู้นะครับน้ำฝรั่งมีวิตามินซีสูงช่วยป้องกันเลือดออกตามไรฟันและมีสารเบต้าแคโรทีนช่วยลดสารพิษในร่างกายอีกทั้งยังป้องกันไม่ให้ไขมันจากผนังเลือดได้ครับส่วนน้ำเต้าหู้นะครับมีคาร์โบไฮเดรตแคลเซียมฟอสฟอรัสวิตามิน A วิตามิน B B1 B2 B6 และ B12 ครับไขมันจากนมถั่วเหลืองนะครับช่วยลดคอเลสเตอรอลเพื่อที่จะลดโอกาสเป็นโรคหัวใจได้นั่นเองครับสำหรับธาตุน้ำนะคะน้ำสมุนไพรที่เหมาะกับธาตุน้ำนะคะได้แก่น้ำมะนาวค่ะน้ำมะเขือเทศและก็น้ำใบบัวบกนะคะสำหรับน้ำมะนาวนะคะน้ำมะนาวมีวิตามินซีสูงรักษาโรคเลือดออกตามไรฟันน้ำมะนาวแก้ต่อมทอนซิลอักเสบและท้องผูกค่ะน้ำมะเขือเทศนะคะมีไลโคพีนและสารแอนตี้ออกซิแดนต์ช่วยลดความเสี่ยงของมะเร็งในต่อมลูกหมากของผู้ชายค่ะส่วนใบบัวบกนะคะมีวิตามิน A ช่วยบำรุงสายตาและมีสารแคลเซียมแก้ช้ำในและกระหายน้ำค่ะสำหรับธาตุลมนะคะสมุนไพรที่จะแนะนำก็มีน้ำขิงแล้วก็น้ำตะไคร้นะคะน้ำขิงจะมีแคลเซียมสูงช่วยบำรุงกระดูกและฟันและนอกจากนี้ยังมีสารเบต้าแคโรทีนที่ช่วยต้านมะเร็งได้อีกด้วยค่ะสรรพคุณทางยาของน้ำขิงจะช่วยขับลมลดอาการท้องอืดท้องผูกค่ะน้ำตะไคร้จะมีวิตามิน A สูงช่วยในเรื่องสายตาและยังมีแคลเซียมฟอสฟอรัสช่วยบำรุงกระดูกและฟันน้ำตะไคร้มีแคลเซียมสูงช่วยบำรุงกระดูกและฟันและยังมีวิตามิน A สูงช่วยในเรื่องของการมองเห็นด้วยค่ะสรรพคุณทางยาของน้ำตะไคร้ก็จะช่วยขับลมขับปัสสาวะช่วยลดสารพิษต่างๆในร่างกายและยังช่วยในเรื่องของลดความดันโลหิตสูงได้ด้วยค่ะค่ะต่อไปมาพบกับน้ำประจำธาตุไฟนะคะน้ำที่เหมาะสมกับธาตุไฟก็คือน้ำแตงโมและน้ำใบเตยนะคะน้ำแตงโมจะมีวิตามิน A ช่วยบำรุงสายตาและวิตามิน C ช่วยป้องกันเลือดออกตามไรฟันช่วยขับปัสสาวะปากเป็นแผลแก้ร้อนในกระหายน้ำนะคะส่วนน้ำใบเตยมีแคลเซียมเหล็กวิตามิน B ไนอาซีนและวิตามิน C นะคะใบสดต้มกับน้ำดื่มแก้ร้อนในช่วยบำรุงหัวใจทำให้ชุ่มชื่นต้นและรากเป็นยาขับปัสสาวะและยารักษาโรคเบาหวานค่ะค่ะท้ายรายการวันนี้นะคะก็ขอฝากลักษณะของธาตุต่างๆนะคะนี่ก็คือเป็นตัวแทนของธาตุดินค่ะนี่ก็เป็นตัวแทนของธาตุน้ำ
ช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณตัวแทนของนักศึกษาจากสาขาเทคโนโลยีการจัดการสุขภาพนะคะ เป็นอย่างมากเลยที่มาเป็นเกียรติแล้วก็ให้ความรู้ต่างๆกับพวกเรานะคะค่ะสำหรับวันนี้เราก็ขอ